นี้อยู่ในรายการกินเพลินเดินฟินซีซั่น2อีกแล้วนะครับผมอาทิตย์นี้เราก็ยังอยู่ในธีมของโต๊ะจีนอาหารโต๊ะจีนวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับโกยซีหมี่นะครับโกยซีหมี่ก็เป็นอาหารจีนก็เรียกว่าราดหน้าหมี่กรอบนะครับโกยซีหมี่ก็คือโกยก็คือไก่นั่นเองครับซีหมี่ก็คือหมี่ผัดนะครับราดหน้าหมี่ผัดนั่นเองโกยซีหมี่ก็ต้องมีหมี่ใช่ไหมเราใช้เส้นบะหมี่เหลืองนะคุณผู้ชมเส้นเล็กหน่อยนะครับก็จะดีนะฮะลวกไม่ต้องให้เละนะฮะลวกเอาเด้งๆไม่ต้องเละนะครับมีเห็ดหอมหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้เป็นเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดฟางก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ต้นหอมแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับคนจีนก็ขาดไม่ได้ในโกยซีหมี่ก็คือหน่อไม้ต้มนะครับเราเอาไปลวกก่อนนะคุณผู้ชมต้มหน่อไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปี๊บหรือเป็นแบบถุงที่เราซื้อจากตลาดมาลวกน้ำก่อนนะครับไม่งั้นมันจะขมมันจะขืนคอนะครับลวกน้ำซะก่อนเรามีเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นี่เป็นอกไก่นะคุณผู้ชมเนื้ออกไก่แล้วก็หั่นเป็นเส้นหั่นเป็นเส้นไว้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเรามาดูเครื่องปรุงกันบ้างนะครับอันนี้น้ำมันสำหรับใช้ทอดใส่นะฮะแล้วก็มีแป้งมันฮ่องกง3 ช้อนโต๊ะแป้งมันฮ่องกงนะครับอันนี้ซีอิ๊วขาวก็3 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันอันนี้ก็3 ช้อนโต๊ะน้ำมันหอยครับอันนี้ก็คือน้ำมันงา1 ช้อนชา1 ช้อนชากระเทียมสับหยาบๆนะครับ4 กลีบแล้วก็น้ำตาลทรายครับ2 ช้อนชา2 ช้อนชาแล้วก็เกลือพริกไทยนิดหน่อยนะครับตอนนี้มาเรามาเริ่มกันเลยไหมจุดเตาเลยผมจะทำเส้นก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าโกยซีหมี่เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยอยู่ที่เส้นก็คือจะเป็นเส้นที่กรอบนอกแล้วก็นุ่มในเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงให้เอาไปเนี่ยลวกก่อนใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาทอดในกระทะนะครับคุณผู้ชมโดยการใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวนะคุณผู้ชมไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่นี้พอเอาละใส่ลงไปเลยแล้วก็พยายามเกลี่ยให้มันทั่วๆกระทะคุณผู้ชมเกลี่ยทั่วๆกระทะแล้วก็กดนะคุณผู้ชมนะกดให้มันเป็นแบนๆอย่างเงี้ยให้มันติดอยู่กับกระทะนะครับแล้วเดี๋ยวสีก็จะได้นี่เอาแบบเป็นๆเลยใช่ไหมใช่ก็จะมีความหนาหน่อยเพราะว่าเส้นเราใช้ก้อนนะวันนี้6 ก้อนก็รับรองว่าทานได้หลายคนนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้สีตามที่ต้องการนะน้องปลาเราอยากได้สักหน้าหนึ่งนะเราอยากได้สักหน้าหนึ่งเราจะได้สวยๆตรงนี้เห็นไหมสีเกรียมอันนี้ได้สวยมากสวยไหมใช่สีเราได้เกรียมแล้วอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็เอาขึ้นมาพักใส่จานได้เลยครับปิดไฟนะแล้วก็ขึ้นมาพักใส่จานได้เลยแล้วเราก็จะมาทำน้ำราดกันทีนี้น้ำราดเราเบื้องต้นเราก็จะต้องใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วผมก็จะใส่กระเทียมเลยนะครับใส่กระเทียมเลยแล้วก็ตามด้วยไก่หั่นภาพลงไปใช่ผัดให้ไก่แค่พอหนังตึงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใส่น้ำสะอาดตรา CP ลงไปนะฮะคุณผู้ชมใส่น้ำสะอาดแบบเราก็ได้หรือถ้ามีน้ำสต๊อกไก่อยากจะใส่น้ำสต๊อกไก่ก็ได้นะคุณผู้ชมไม่ผิดใช่ค่ะได้หมดเราจะผัดให้ไก่กับกระเทียมเนี่ยหอมก่อนนะคุณผู้ชมนะหอมแล้วก็ให้ไก่เนี่ยรู้สึกตึงๆตัวนิดนึงพอเริ่มตึงๆตัวแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะใส่น้ำลงไปวันนี้ใช้น้ำตรา CP นะคุณผู้ชมผมจะใช้สัก2 ขวดเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะครับรอให้น้ำเดือดขึ้นนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมเราก็จะเริ่มที่จะปรุงรสเบื้องต้นก่อนนะฮะแล้วเราก็จะใส่เครื่องทั้งหมดลงไปก็คือการทำน้ำราดหน้านะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าเรากินบนมีกรอบของเรานะเดี๋ยวตอนจัดใส่จานเราก็จะจัดสวยๆ
เราใส่ลงไปเลยได้ อันเนี้ย หน่อไม้ หน่อไม้เราใส่ลงไปได้เลย อย่าลืมนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะมาใส่แบบนี้ได้ ต้องลวกก่อนนะครับ ลวกก่อนตามด้วยเห็ดเลย ตามด้วยเห็ดลงไปเลย เห็ดหอม เห็ดหอมสด เห็ดหอมแห้ง หรือเห็ดฟางก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับ ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราใส่ไปปุ๊บเราก็รอให้น้ำทุกอย่างเดือดพล่าน แล้วเราก็เริ่มปรุงรสกัน โอ้เดือดแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม ทีนี้ก็ใส่น้ำมันห น้ำมั อน ย หอย ใส่น้ำมันหอยลงไป มันเป็นสูตรเหมือนน้ำทำน้ำแดงอ่ะนิดนึงนะครับ ค่ะ น้ำหอยลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเริ่มต้นเราใส่แค่นี้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันอ่อนเค็ม หรืออ่อนหวานเราก็ปรุงได้นะครับน้ำตาลทรายครับเล็กน้อยครับคุณผู้ชมนะครับเอาละสีเริ่มมาละสีเริ่มสวย เสียแล้ว ทีนี้ผมจะใส่พริกไทยลงไปนิดหนึ่ง คืออาหารจีนนะคุณผู้ชมพริกไทยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพิ่มความหอมมากเลย ติด ผมจะเริ่มใส่ต้นหอม ใช่ ลงไป เราก็จะมาทำข้นกันนะครับ ใส่ไปในแป้งมันฮ่องกงนี่ แล้วก็คนให้ละลาย คนแป้งให้ละลายเข้ากัน ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มหยอดลงไปในน้ำราดหน้าของเรา หยอดเลย หนูเริ่มหิวแล้ว หนูอยาก เอาละคนเลยคนเร็ว คือ ๆคนอย่างนี้เลย ผมว่าอีกนิดหนึ่ง มีความหอม น้ำราดหน้าเนี่ยข้นขนาดนี้ผมว่ากำลังดีแล้วคุณผู้ช ค ม นกำลังดี อย่าให้ข้นเกินไปนะครับจนเหนียวเละเทะไม่ได้นะคุณผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยต้องได้ความเหนียวขนาดนี้ผมว่ากำลังดีคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยน้ำราดหน้าต้องเหนียวขนาดนี้นะครับเอาล่ะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเสิร์ฟกันนะครับเห็นไหม กรอบกับ ก็มีหมี่กรอบแล้วก็น้ำราดนะครับนี่คุณผู้ชมมาน้องปลาถือเลย แล้วก็จะเป็นโกซิหมี่นะครับ โกซิหมี่ ก็เป็นอาหารที่อยู่บนโต๊ะจีน หลังจากที่ก่อนที่จะไปเสิร์ฟขนมหวานนะฮะเราก็จะมีเส้นหมี่เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าเส้นหมี่เนี่ยเขาจะไม่ทานขาดๆกันนะคุณผู้ชมนะต้องเส้นยาวๆนะครับทำให้อายุยืนยาวด้วย คนจีนเวลาจะทานอาหารอะไรเนี่ยก็จะมองถึงเรื่องความเป็นมงคลเป็นหลัก ใช่ของเขา นะฮะก็ทำง่ายๆแล้วก็อิ่มอร่อยได้ที่บ้านตามสไตล์ Easy Chef นะครับคุณผู้ชมขอบคุณน้องปลานะครับวันนี้ ขอบคุณเชฟเช่นกันค่ะ ด้วยความยินดีครับที่มาช่วยเชฟในการทำเมนูต่างๆนะครับขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ CP นะครับผลิตภัณฑ์อาหารตรา CP นะครับวันนี้ก็สนับสนุนทั้งไก่นะครับทุกอย่างน้ำดื่มนะครับก็มอบให้กับทางรายการผลิตภัณฑ์บ้านคุณนายนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกกะปิ กุ้งกรอบ กุ้งกรอบกุ้งเสียบนะฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใช่ค่ะ นะครับแล้วก็สามารถโทรมาสั่งที่น้องฝน โทรได้ แล้วสั่งได้ทั่วประเทศ ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะได้ที่เบอร์ 0655504245 นะครับน้องฝนพร้อมให้บริการ หรือถ้าอยากจะชิมอาหารอร่อยๆสไตล์คีโต มาได้ ก็ไปหาน้องฝนที่สาขาเกาะแก้ว แก้วค่ะ อยู่ตรงหมู่บ้านสุพิชยาเกาะแก้วนะฮะก็เป็นสาขา 2 ส่วนสาขา1เนี่ยก็จะอยู่ที่สนามบินภูเก็ต ข้าวตราฉัดนะครับ วันนี้ข้าวตราฉัดของเราเนี่ยก็มา รูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ ใช่ นะฮะเป็นข้าวกข43 ค่ะ ซึ่ง เป็นข้าวอร่อยของคนรักสุขภาพ เป็นข้าวอร่อยของคนรักสุขภาพ เพราะว่า น้ำตาลน้อยแก้8%ค่ะ น้ำตาลน้อยแค่ 8%โอ้แสดงว่ากินก็จะไม่อ้วนสิ ไม่อ้วนค่ะ ใช่ไหม อิ่ม ปกติเรา ค่ะ เรากินข้าวหอมมะลิเนี่ยโอ้โหน้ำตาลเยอะมากเลย ใช่ แล้วก็จะโดนภรรยาที่บ้านบอกว่าให้ทานข้าว ตาล น้อย น้อยอย่าให้เกินตะปี ๆมันทำได้ไหมล่ะ มันทำไม่ได้ไงข้าวมันอร่อย ข้าวมันอร่อย ใช่ไหมทีเนี้ยสบาย อั ละ นนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วน ทานด้ ส วย บายละเชฟจะซัดจะ2 จาน นะ
ส่วนข้าวนะก็เนี่ยโอ้โหดูแพ็กเกจเขาเนี่ย ภูเก็ตสวยน่ารัก มีหูหิ้วด้วยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี้ นี่ เจ๋งอ่ะนะหิ้วไปไหนก็สบายเลยนะไหนหิ้วมาแล้วพี่มอบให้น้องปลาไปเก็บไปทานด้วยที่บ้านด้วย ค่ะ นะฮะก็เป็นข้าวตราฉัตรไลท์ก็ยังคงสโลแกนเดิมนะครับข้าวคุณภาพดีสะอาดปลอดภัยไร้สารตกค้างก็มอบให้น้องปลาไว้ทานด้วยนะครับผมให้น้องปลาฝากสถานที่ถ่ายทำรายการของเราหน่อยที่โรงแรมรามาบุรินทร์ป่าตอง ค่ะ อืม โรงแรมรามาบุรินทร์ป่าตองนะคะ อยู่ใกล้กับชายหาดป่าตอง เดินไปเพียง 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ โอ้ และท่านใดที่สนใจห้องพักก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ramaburin.com นะคะ เรามีราคาห้องพักมีโปรโมชั่นใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ ได้ที่ไหนครับ www.ramaburin.com ค่ะ โอเค แล้วก็ฝากคนที่อยากจะโทรมาสำรองห้องพักหน่อยว่าได้ที่เบอร์อะไรครับ 076-349-853 ค่ะ โอเคก็สามารถโทรมาสำรองห้องพักได้ที่นี่ แต่รับรองครับไม่แพงอย่างที่คิด ไม่แพงอย่างที่คิด แล้วก็ ค่ะ ใกล้ชายหาดป่าตองมากเลย ใช่ เอาละวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย